ผู้ชมครับโลกโซเชียลเขาแชร์เรื่องนี้กันอยู่นะครับเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปพิสูจน์ว่าเสาไฟคือเสาที่ไว้กดสัญญาณข้ามถนนน่ะที่ข้ามทางม้าลายนะฮะที่เชียงใหม่เนี่ยมีไฟรั่วเขาก็เลยเอาไขควงทดสอบระดับไฟนะครับหรือว่าไอ้ไขควงวัดไฟเนี่ยที่เวลาที่แบบไปจิ้มอะไรที่มันมีไฟแล้วมันจะมีไฟจะรู้ว่ามีไฟรั่วมีไฟอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับลองไปจิ้มที่เสานั้นดูปรากฏว่าระดับไฟมันขึ้นมันมีไฟรั่วจริงๆนะครับเขาก็เลยอัดคลิปนี้มาแฉหน่อยมาให้หน่วยงานที่ดูแลเนี่ยเข้าไปตรวจสอบตรงนี้หน่อยเราไปดูคลิปนี้ที่เขาเผยแพร่กันอยู่กันนะครับคือปกติดีทุกอย่างนะครับทางชาติเขาก็กดนะครับเดี๋ยวดูนะครับเรามาดูอะไรกันนะครับดูนะครับนี่นะครับดูไฟรั่วนะครับไฟรั่วนะครับนี่ปุ่มกดนะครับปุ่มกดดูไฟยังรั่วนะครับถ้าไม่โดนนี่ไม่รู้นะครับว่าไฟมันรั่วนะครับไปตรงไหนก็รั่วทุกอย่างโอ้ยน่ากลัวจังเลยฮะแล้วใครจะข้ามถนนแล้วไปกดเนี่ยเกิดไฟรั่วไฟดูดเสียชีวิตขึ้นมาทำยังไงนะครับนี่ฮะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return V4 เขาโพสต์คลิปวิดีโอเตือนภัยบรรดานักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านในพื้นที่ใกล้กับตลาดสมเพชรถนนมูลเมืองอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เผยเห็นจุดกดสัญญาณข้ามทางม้าลายที่ผู้ชายคนนี้บุกไปพิสูจน์แล้วก็นำคลิปไขควงลองไฟเนี่ยไปสัมผัสที่เสากดสัญญาณข้ามทางม้าลายปรากฏว่าไขควงมีสัญญาณบอกว่าไฟรั่วนะครับมีสัญญาณแบบนี้และเขาบอกว่าตลาดสมเพชรเป็นตลาดที่อยู่ใกล้กับประตูท่าแพซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดเชียงใหม่จึงอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบและเข้าแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยด่วนนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราจึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกับนำไขควงตรวจวัดกระแสไฟฟ้าติดตัวไปด้วยเพราะไม่กล้าใช้มือกดกลัวเดี๋ยวไฟดูดนะฮะและก็ยังได้ประสานให้ว่าที่ร้อยตรีเกียรติศักดิ์เพียรผลดีสกุลหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมจราจรเทศบาลนครเชียงใหม่ลงพื้นที่ตรวจสอบเสาส่งสัญญาณเสานี้คนเขาน้อยนะตรวจสอบให้หน่อยเจ้านะครับปรากฏว่าพอผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนำไขควงวัดกระแสไฟฟ้าไปแตะที่เสาหลายจุดไม่มีแสงไฟปรากฏขึ้นก็ไม่มีไฟรั่วก็เลยลองเอามือไปจับก็จับเสาได้ตามปกติผู้สื่อข่าวของเราก็กล้าเนาะไม่ถูกไฟรั่วไม่ถูกไฟดูดไม่ถูกไฟช็อตนะครับทีมข่าวก็ให้ว่าที่ร้อยตรีเกียรติศักดิ์เนี่ยทดลองวัดไฟฟ้าที่เสานี้หน่อยเพื่อดูซิว่ามีจุดที่ไฟรั่วเป็นบางจุดหรือเปล่าซึ่งการทดลองหาจุดไฟรั่วก็ไม่พบจุดไฟรั่วนะครับโดยว่าที่ร้อยตรีเกียรติศักดิ์ระบุนะครับว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีกระแสไฟรั่วและตลอดทั้งวันก็ยังมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติมากดสวิตช์ไฟเพื่อจะข้ามม้าลายแห่งนี้ได้ตามปกติจึงขอให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการมั่นใจได้นะครับว่าเสาไฟต้นนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับตอนนี้ตรวจสอบแล้วคือไม่พบกระแสไฟในการรั่วเลยครับแต่เดี๋ยวช่วงบ่ายผมให้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งครับแล้วไอ้ภาพในคลิปเนี่ยดูในคลิปมันถ่ายจากเสาต้นนี้ใช่ไหมครับดูจากเสาต้นนี้คือมีสติ๊กเกอร์ครับวันแต่เราไม่รู้วันเวลาครับไม่รู้ว่าเป็นที่เสาที่ไหนอันนี้เราไม่ทราบได้ครับแต่การตรวจสอบเบื้องต้นนี่คือตอนนี้ไม่มีอันตรายใดๆต่อผู้ได้ใช้แน่นอนเห็นสติ๊กเกอร์ป้ายโฆษณาอันหนึ่งไหมฮะก็ทางว่าที่ร้อยตรีเกียรติศักดิ์เขาบอกเนี่ยก็เป็นเสาเดียวกับที่อยู่ในคลิปนั่นแหละเพราะว่าจำสติ๊กเกอร์นี้ได้นะสีแดงๆเนี่ยนะครับแต่ว่าคลิปในโลกออนไลน์ที่ถูกนำมาแชร์นั้นตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นคลิปวิดีโอของเก่าหรือใหม่เพราะในคลิปผู้โพสต์ไม่ได้ระบุว่าถ่ายคลิปวันไหนแต่หลังจากนี้เองทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็อาจจะประกาศตามหาตัวคนที่บันทึกคลิปวิดีโอเพื่อที่จะให้มาให้ข้อมูลไงคุณอยากรู้ข้อมูลนะครับว่าตกลงแล้วไปทดสอบเรื่องของไฟรั่วเนี่ยเมื่อวันไหนกันแน่นะครับแล้วก็ทดสอบด้วยอุปกรณ์อย่างไรนะครับก็ต้องดูกันหน่อยนะฮะสำหรับเรื่องนี้แต่ทีนี้ทางเทศบาลเขาคงต้องไปตรวจเสาทุกเสาเนาะไม่ให้เกิดไฟรั่วแบบนี้นะครับ